คนไม่คาดคิดขึ้นเพราะว่ามีตำรวจนายหนึ่งนะคะจ่าอามหรือว่า10ตำรวจเอกชวนินทร์จินดามณีมาศเป็นผบ.หมู่ปราบปรามสภ.ชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชปรากฏว่าเกิดอาการคลุ้มคลั่งนะคะแล้วก็วิ่งลงมาจากแฟลตตำรวจที่สภ.ชะอวดซึ่งพอลงมาปุ๊บเนี่ยนะคะมีชาวบ้านเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาจ่าอามเนี่ยคุณผู้ชมไปถีบมอเตอร์ไซค์ของชาวบ้านที่ขี่มา2 คนคนหนึ่งชื่อประภาแย้มเยือนอายุ69 ปีและอีกคนหนึ่งชื่อวิจิตรารักขนามอายุ51 ปีพอมอเตอร์ไซค์ล้มนะคะปรากฏว่าจ่าอามเนี่ยก็ไปใช้มีดแทงไปที่ลำคอของชาวบ้านทั้ง2 คนได้รับบาดเจ็บแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลชะอวดทีนี้1 ใน 2ชาวบ้านที่ถูกทำร้ายก็คือนางวิจิตราที่อายุ51 ปีคนหนึ่งเนี่ยนะคะไปเสียชีวิตส่วนอีกคนหนึ่งเนี่ยชื่อนางสาวประภาคนนี้อายุ69 ปีนะคะสาหัสแล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะคะทีนี้เนี่ยหลายคนก็งงอ้าวทำไมตำรวจเกิดอาการคลุ้มคลั่งเป็นอะไรอย่างไรนะคะสาเหตุเมื่อวานนี้เอาอย่างนี้ก่อนเขาเล่าให้ฟังว่าชาวบ้านเนี่ยที่เห็นเหตุการณ์เล่าบอกว่าก่อนเกิดเหตุนะคะขณะที่คนเจ็บและเสียชีวิตเนี่ยขี่รถมาตามถนนแล้วก็ไปผ่านศูนย์กศน.ของชะอวดก่อนที่จะถึงสภ.ชะอวดนี่นะคะจ่าอามเนี่ยก็คลุ้มคลั่งแล้วก็วิ่งลงมาจากแฟลตตำรวจแล้วก็ถีบรถจักรยานยนต์แล้วก็เข้าไปก่อเหตุปรากฏว่าชาวบ้านทั้ง2 คนนี้นะคะเขาให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าปกติเนี่ยก็อาศัยแล้วก็ทำการค้าขายอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานานๆจะกลับมาเยี่ยมญาติที่พื้นที่อำเภอชะอวดสักครั้งหนึ่งนะคะทีนี้เนี่ยพอกลับมาถึงเนี่ยก็ชวนกันขี่จักรยานไปเยี่ยมญาติที่อยู่ทางทิศตะวันออกของสถานีรถไฟแล้วจำเป็นต้องผ่านมาทางนี้นะคะสุดท้ายก็เจอเหตุการณ์ที่ทำให้คนหนึ่งเนี่ยเสียชีวิตและอีกคนหนึ่งเนี่ยก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะเมื่อวานนี้พอมีการควบคุมตัวจ่าอามเนี่ยรายงานข่าวบอกว่าจ่าอามนะคะอยู่ในสภาพที่ไม่ปกติพูดจาวกวนแล้วก็มีอาการฉุนเฉียวเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องนำตัวเข้าไปควบคุมเพื่อตรวจสอบระดับอารมณ์หากสภาพจิตดีขึ้นเนี่ยนะคะก็จะทำการสอบปากคำแล้วก็จะมีการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายด้วยก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะนะคะว่าจ่าอามเนี่ยเกิดอาการคลุ้มคลั่งเนี่ยเป็นเพราะว่าสาเหตุอะไรในขณะที่การตรวจสอบข้อมูลเบื้องต้นเมื่อวานนี้นะคะเขาบอกว่าจ่าอามเนี่ยเก็บตัวเงียบในช่วงบ่ายที่บ้านพักด้านหลังสภ.ชะอวดเพราะว่าเป็นช่วงพักเวรไม่มีใครเห็นเลยว่าออกจากบ้านพักแล้วไปที่จุดเกิดเหตุได้เมื่อไหร่อย่างไรนะคะทีนี้วันนี้นะคะมีความคืบหน้าเพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยปรากฏว่าตอนที่ตำรวจเนี่ยเขาคุมตัวจ่าอามเอาไว้ที่โรงพักปรากฏว่าก็มีญาติของผู้เสียหายเนี่ยได้รวมตัวกันไปที่โรงพักบอกขอดูหน้าผู้ต้องหาหน่อยตำรวจไม่ยอมให้ดูนะคะญาติเนี่ยก็โวยวายลั่นโรงพักค่ะแล้วก็เรียกร้องว่าตำรวจเนี่ยจะต้องเอามาให้ดูหน้าหน่อยจะไม่มีการรุมทำร้ายร่างกายผู้ต้องหาอย่างแน่นอนสุดท้ายตำรวจนะคะก็ยอมให้ดูหน้าของจ่าอามซึ่งจ่าอามเนี่ยตามรายงานคืออยู่ในการนิ่งเฉยพอญาติถามว่าฆ่าเขาทำไมเขาทำอะไรจ่าอามตอบมาสั้นๆว่าเสียใจด้วยใบหน้าที่นิ่งเฉยนะคะญาติบางคนบอกสุดที่จะทนก็มีการตะโกนชี้หน้าดุด่าแล้วก็สาปแช่งกันลั่นโรงพักเลยตำรวจเนี่ยก็มีการจัดกำลังนะคะดูแลความปลอดภัยความสงบเรียบร้อยเต็มโรงพักส่วนเช้าวันนี้นะคะก็มีการนำตัวจ่าอามเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยพันตำรวจเอกสมพรนิติพักผู้กำกับสภ.ชะอวดเนี่ยก็สั่งให้กำลังตำรวจควบคุมผู้ต้องหาแล้วก็รีบทำแผนให้เสร็จสิ้นด้วยเวลาอันรวดเร็วนะคะแล้วก็ตอนนี้เพื่อเป็นการลดกระแสก็ได้มีการเสนอเรื่องให้พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชเซ็นคำสั่งให้จ่าอามออกจากราชการเอาไว้ก่อนนะคะในขณะที่วันนี้นะคะในเพจดาว8 แฉกเนี่ยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดนะคะแล้วก็รายละเอียดในคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้นะคะก็บอกว่าคือหลังจากที่มีการควบคุม10ตำรวจเอกชวนินทร์หรือว่าจ่าอามเนี่ยก็ไปตรวจแล้วก็ไม่พบสารเสพติดแล้วก็มีการเก็บเลือดส่งที่ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียดต่อไปเบื้องต้นก่อนเกิดเหตุได้รับการตรวจและยารักษาจากแพทย์โรงพยาบาลสงขลานครินทร์ซึ่งมีอาการป่วยจากแพทย์เฉพาะทางนะคะ
ในขณะที่วันเนี้ยพอทำแผนประกอบคำรับสารภาพก็จะมีการนำตัวจ่าอามไปฝากขังต่อศาลจังหวัดนครศรีธรรมราชต่อไป โดยข้อหานะคะก็โดนข้อหาฐานฆ่าและพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ในขณะที่พลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลผู้บังคับการตำรวจภูธรของจังหวัดนครศรีธรรมราช และก็ผู้กำกับสภ.ชะอวดอีกท่านหนึ่งเนี่ยก็เดินทางไปเยี่ยมญาติผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บเพื่อให้การช่วยเหลือต่อไปนะคะทีนี้ประเด็นนี้มันมีข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้กำกับสภ.ชะอวดก็คือพันตำรวจเอกสมพรนิติพักที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจ่าอามนะคะว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ได้อย่างไรปรากฏว่าผู้กำกับสภ.ชะอวดเนี่ยบอกว่าจ่าอามเนี่ยจริงๆเพิ่งจะย้ายจากภูเก็ตมาแล้วก็มีอาการเครียดเพราะว่าผิดหวังจากแฟนจนเป็นโรคเครียดซึ่งทราบว่าญาติเนี่ยนะคะส่งตัวไปรักษาจนอาการเนี่ยดีขึ้นกระทั่งย้ายมาประจำที่สภ.ชะอวดจะมีการส่งยามาให้ทางไปรษณีย์ตลอดนะคะทางผู้กำกับของสภ.ชะอวดเนี่ยก็ได้ให้ประจำเป็นพนักงานขับร้อยเวรสำรองไม่ได้ขับประจำแต่ว่าให้สแตนด์บายเอาไว้เผื่อว่าเวลามีเหตุการณ์ฉุกเฉินเท่านั้นทีเนี้ยหลังเกิดเหตุก็ควบคุมตัวทันทีทีนี้นะคะก็บอกด้วยว่าไอ้วันเกิดเหตุเนี่ยจ่าอามเนี่ยขับรถยนต์ส่วนตัวไปประสบอุบัติเหตุตกหลุมจากนั้นเนี่ยก็เรียกรถยกมาให้ช่วยยกและก็ขณะที่รถยกกำลังดำเนินการเนี่ยจ่าอามนะคะโทรศัพท์ไปหาแม่แล้วก็มีปากเสียงกันทางโทรศัพท์คนขับรถยกเนี่ยก็ปลอบใจจ่าอามว่าอย่าไปทะเลาะกับแม่เลยปรากฏว่าจ่าอามเนี่ยไม่พอใจและจะใช้มีดแทงคนขับรถยกแต่ว่าคนขับรถยกเนี่ยหนีได้ทันในวันเดียวกันนะคะทีนี้จากนั้นนะคะก็มาถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าผู้ตายแล้วก็ผู้บาดเจ็บเนี่ย2 คนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาจ่าอามก็เข้าไปถีบมอเตอร์ไซค์จนล้มแล้วก็เข้าไปก่อเหตุดังกล่าวซึ่งพอควบคุมตัวได้เนี่ยนะคะจ่าอามเนี่ยก็รับสารภาพทีนี้นะคะผู้กำกับสภ.ชะอวดเนี่ยให้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องของสาเหตุว่ามีการตรวจประวัติผู้ต้องหาก็ทราบว่ามีการรักษาอาการจิตเวชที่โรงพยาบาลจิตเวชสงขลามาตั้งแต่ปี2565แล้วก็รับยาตามแพทย์สั่งมากินอยู่เป็นประจำทุกเดือนซึ่งครั้งต่อไปเนี่ยนะคะคุณหมอก็มีการนัดพบในวันที่5 มีนาคมที่จะถึงเนี่ยแล้วก็ผู้กำกับให้ข้อมูลเพิ่มเติมบอกว่าในวันเกิดเหตุนี่นะคะรู้สึกว่าจ่าอามเนี่ยก็ดื่มเหล้านะแล้วก็ตรวจวัดหลังเกิดเหตุได้49 มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ส่วนเรื่องสารเสพติดเนี่ยตรวจแล้วไม่พบสารเสพติดในปัสสาวะก็คาดว่าสาเหตุที่เกิดขึ้นน่าจะดื่มสุราจนเมาแล้วก็คลั่งประกอบกับอาจจะมีอาการที่เขาเนี่ยก็มีพื้นป่วยมาอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องของอาการที่ต้องรักษาอาการทางจิตนะคะน่ากลัวมากเนาะผู้เสียชีวิตนี่ก็แค่ว่าขี่จักรยานผ่านมาเท่านั้นเองอะนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ